ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนปั๊มจุ่มแบบธรรมดาให้เป็นปั๊มจุ่มแบบออโต้นะครับอันนี้นะครับปั๊มเป็นปั๊มโกโลนะครับรุ่น WQD นะครับผมก่อนที่มีก็คือลูกรอยนะครับที่จะมาต่อกับปั๊มจุ่มนะครับให้มันเป็นแบบออโต้นะครับเรามาดูขั้วสายนะครับมี2ตัวนี้เป็นสายไอเข้ามอเตอร์ของปั๊มน้ำนะครับปั๊มจุ่มนะครับตัวนี้ของลูกรอยครับเราก็มาค่อมสายไอคู่เส้นหนึ่งครับแล้วเลือกเอาครับเอาเราก็เอาสีน้ำเงินกับสีเขียวครับพันเข้ากันเลยนะครับแล้วมันก็จะเหลือไอสายไฟเข้าสองเส้นเนี่ยครับเราทำการพันสายก่อนครับสองหลังจากที่เราพันสายเสร็จแล้วครับเราก็จะเหลือสายอยู่สองเส้นนะครับสายสองเส้นนี้เราเอาไฟเข้าทั้งสองเส้นนี้เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับแต่ส่วนสายกาวผมไม่ได้ต่อนะครับผมสาธิตที่สุดแต่ถ้าเอาไปติดตั้งจริงเราต้องต่อสายกาวไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับผมเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมต่อสายสองเส้นนี้เข้ากับปลั๊กเลยนะครับแล้วเราก็จะทำการทดลองดูนะครับว่าปั๊มนั้นจะทำงานยังไงนะครับผมหลังจากเราต่อสายปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเราทำการเสียบปลั๊กลองเครื่องเลยนะครับผมเนี่ยครับถ้าลูกรอยตกก็เหมือนว่าน้ำมันหมดนะครับปั๊มก็ยังไม่ทำงานนะครับดูสังเกตที่ใบพัดนะครับพอถ้าน้ำเต็มนะครับลูกรอยยกขึ้นปุ๊บไอ้พัดทำงานนะครับเครื่องทำงานนะครับผมพอน้ำหมดลูกรอยตกครับไอ้พัดหยุดทำงานเครื่องก็หยุดทำงานนะครับวันนี้ครับง่ายๆครับเปลี่ยนจากปั๊มธรรมดาเป็นปั๊มจุ่มแบบอัตโนมัตินะครับผมครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ